ช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆสาดลงอย่างโรงเลื่อยไม้ที่ทูดีเพิ่งเริ่มทำงานเป็นวันแรกหัวใจเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นผสมความประหม่าเล็กน้อยเธอค่อยๆสังเกตทุกขั้นตอนในการทำงานตั้งแต่การเลื่อยไม้การขัดผิวไม้ให้เรียบจนถึงการประกอบชิ้นส่วนทุกคนในโรงเลื่อยต่างตั้งใจทำงานไม่มีใครเสียสมาธิทูดีพับแขนเสื้อขึ้นตั้งใจทำงานอย่างจริงจังแม้งานนี้จะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเธอแต่เธอไม่เคยกลัวความลำบากเธอคอยมองดูลองทำเรียนรู้ไปทีละนิดด้วยความตั้งใจอย่างที่สุดในช่วงแรกเพื่อนร่วมงานหลายคนยังดูเกรงใจและไม่ค่อยเข้าใกล้เธอแต่เมื่อเห็นความขยันและความอ่อนน้อมของเธอท่าทีเหล่านั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนไปชายวัยกลางคนหนึ่งที่ทำงานใกล้ๆหันมามองเธอแล้วพยักหน้าเธอทำได้ดีนะขยันแบบนี้เดี๋ยวก็คล่องเองแหละทิวดียิ้มบางๆความอบอุ่นเล็กๆแผ่ซ่านในใจเธอไม่ต้องการเป็นภาระของใครโดยเฉพาะเจมส์ผู้ที่ยื่นมือช่วยเหลือเธอในวันที่ทุกอย่างมืดมนนี่คือโอกาสแรกที่เธอได้รับหลังจากชีวิตล้มลุกคลุกคลานมานานเธอสาบานในใจว่าเธอจะตั้งใจและทำให้ดีที่สุดที่มุมหนึ่งของโรงงานเจมส์ยืนกอดอกมองอยู่เงียบๆเขาไม่อยากให้ทูไดรู้ว่าเขาแอบดูอยู่ตามปกติแล้วเจมส์ไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการรับพนักงานในโรงงานด้วยตัวเองแต่ครั้งนี้เขาตัดสินใจแซงเพื่อให้แน่ใจว่าทูไดรับโอกาสที่เธอสมควรได้รับเขาไม่อยากให้เธอถูกรังแกหรือถูกมองด้วยสายตาดูถูกเมื่อเห็นเธอค่อยๆปรับตัวเข้ากับงานเขาก็พยักหน้าด้วยความพอใจแต่ในจังหวะนั้นเองทูดีเงยหน้าขึ้นแล้วสายตาของเธอก็ประสานเข้ากับแววตามั่นคงของเขาเธอชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะหันหลังวิ่งออกจากโรงงานอย่างรวดเร็วเจมส์ขมวดคิ้วด้วยความสงสัยเธอหลบหน้าเขาทำไมเคไรเขาไม่รอช้ารีบเดินตามออกไปด้านนอกโรงงานทูไดยืนพิงกำแพงไม้มือแน่อกหัวใจเต้นแรงเธอเองก็ไม่เข้าใจตัวเองแค่สบตาเขาแต่ความรู้สึกสับสนในใจกลับปะทุขึ้นเจมส์เดินตามออกมาใบหน้าเต็มไปด้วยความจริงจังทำไมเธอถึงวิ่งหนีฉันทิวดีฟกัดริมฝีปากไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรเธอยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับเขาคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่าทั้งที่เธอยังไม่อาจเปิดใจทั้งหมดได้เจมส์มองเธอเงียบๆก่อนจะยิ้มบางๆเธอไม่ต้องหลบหน้าฉันหรอกนะตูดิบเธอยังคงก้มหน้าไม่พูดอะไรแล้วรีบหมุนตัวเดินจากไปทิ้งให้เจมส์ยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับคำถามมากมายในใจที่ยังไม่ได้คำตอบหลังจากออกจากโรงเลื่อยทิวไดเดินเร็วไปตามถนนดินในใจเต็มไปด้วยความสับสนการได้เจอกับเจมส์อีกครั้งทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวอย่างประหลาดเขาช่วยเหลือเธอมามากเหลือเกินแต่เธอก็ยังไม่คุ้นกับการได้รับความใส่ใจจากผู้ชายคนหนึ่งที่เคยเป็นคนแปลกหน้าแต่เธอเพิ่งเดินไปได้ไม่นานเจมส์ก็วิ่งตามมาด้านหลังทูดิปรอก่อนเสียงทุ้มของเขาฟังดูรีบร้อนเธอไม่หยุดเดินแต่เจมส์ก็ไม่ปล่อยให้เธอหลบหนีอีกต่อไปทำไมเธอถึงหลบหน้าฉันเขาถามพร้อมเดินเร็วเข้าไปใกล้ทูดิปหยุดกึกกลางทุ่งหญ้าดวงตาเธอมองตรงเข้าไปในแววตาของเขาฉันไม่ได้หลบหน้าแค่ยังไม่ชินกับการรับความช่วยเหลือจากคุณเท่านั้นเจมส์ขมวดคิ้วแต่ก่อนที่เขาจะได้ตอบอะไรพื้นดินใต้ฝ่าเท้าทั้งสองกลับลื่นกระทันหันหญ้าชื้นทำให้ทั้งคู่เสียหลักระวังเขาตะโกนไม่ทันตั้งตัวทูดีบล้มลงและเจมส์ก็พลาดตามไปด้วยเขาล้มทับเธอโดยบังเอิญริมฝีปากของเขาแต่แก้มของเธอยังแผ่วเบาทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งทูไดดีบเบิกตากว้างลมหายใจอุ่นของเขาอยู่ใกล้เกินไปหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอกเจมส์เองก็นิ่งอึ้งเขาไม่เคยอยู่ใกล้เธอมากขนาดนี้มาก่อนดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอและก่อนที่เขาจะได้เอ่ยอะไรพี่ยะ เสียงฝ่ามือกระทบแก้มของเขาเบาๆทำให้เขาชะงักตูดิฟหน้าขึ้นสีรีบผลักเขาออกแล้วลุกขึ้นอย่างตกใจคุณทำอะไรน่ะเธอพูดเสียงตะกุกตะกักดวงตาเต็มไปด้วยความอายและความโกรธเจมส์เอามือลูบแก้มแล้วยิ้มเจือนๆฉันไม่ได้ตั้งใจเธอก็เห็นนะแต่ทูดีบไม่ฟังคำอธิบายเธอหมุนตัวแล้ววิ่งหนีไปยามบ่ายคล้อยทูดีบนั่งอยู่คนเดียวริมลำธารสายตาเหม่อมองเงาสะท้อนของตัวเองในผืนน้ำเธอยังไม่อาจสงบใจลงจากเหตุการณ์เมื่อครู่เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังมาจากด้านหลังโดยไม่ต้องหันกลับไปเธอก็รู้ว่าใครคือเจ้าของเสียงนั้นเจมส์นั่งลงข้างๆเธออย่างเงียบๆฉันขอโทษเขาพูดเสียงเบาทูดิฟก้ำชายเสื้อแน่นแต่ยังไม่ตอบฉันรู้ว่าเธอยังไม่ไว้ใจฉันแต่ฉันแค่อยากช่วยด้วยใจจริงคำพูดจริงใจของเขาทำให้ความขุ่นเคืองในใจเธอค่อยๆจางลงทูดีฟเงยหน้าขึ้น
ดวงตาเธอเปล่งแสงบางอย่างที่อ่อนโยนและสั่นไหวฉันแค่ไม่ชินกับการที่มีใครสักคนใส่ใจฉันขนาดนี้เจมส์ยิ้มเบาๆโดยไม่พูดอะไรอีกทั้งคู่ต่างนั่งเงียบเคียงข้างกันลมเย็นพัดผ่านผิวน้ำอย่างแผ่วเบาและในความเงียบนั้นพวกเขาต่างรู้ดีว่าระยะห่างระหว่างกันกำลังค่อยๆหายไปทีละน้อยเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนส่องผ่านแนวต้นไม้เขียวชออุ่มรอบฟาร์มของเจมส์มาถึงที่นี่ตั้งแต่เช้าสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบพับแขนเสื้อขึ้นขณะกำลังจัดระเบียบบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งซึ่งเขาตั้งใจจะปรับปรุงให้ทูดิบได้พักชั่วคราวบ้านหลังนี้เคยเป็นเพียงโรงเก็บของที่ถูกทิ้งร้างมานานเจมส์ก้มหน้ากวาดพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นเก่าดวงตาเขาสะท้อนความคิดที่กำลังไหลวนเขายังไม่ลืมช่วงเวลาที่ทูดิบเปิดใจให้เขาฟังเป็นครั้งแรกริมลำธารเมื่อวานมีบางอย่างในตัวเธอที่ทำให้เขาอยากดูแลอยากปกป้องแม้ตัวเขาเองก็ยังไม่อาจอธิบายได้ชัดเจนหลังจากจัดการทำความสะอาดเรียบร้อยเขายืนอยู่หน้าประตูไม้สูดลมหายใจเข้าลึกๆแต่แล้วภาพเหตุการณ์เมื่อวานก็ผุดขึ้นมาในหัวการลื่นล้มกระทันหันและจังหวะที่ริมฝีปากของเขาบังเอิญแตะแก้มของทูดีเขายกมือขึ้นแตะแก้มตัวเองโดยไม่รู้ตัวแล้วยิ้มบางๆเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าสนใจจริงๆเขาพึมพำกับตัวเองแต่แววตาเต็มไปด้วยความเกรงใจเขายังจำได้ว่าเธอแสดงความอึดอัดชัดเจนหลังจากเหตุการณ์นั้นเขาคิดว่าควรจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้นไม่นานนักเยมส์ขับรถไปยังตลาดเล็กในตัวเมืองเขาเดินผ่านแผงขายของเลือกซื้อของใช้ที่จำเป็นหลายรายการเพื่อมอบให้ทูไดพีพอเดินผ่านร้านขายเสื้อผ้าเขาก็หยุดอยู่หน้าร้านมองหาชุดเรียบง่ายแต่ดูดีเขาหยิบขึ้นมาดูอย่างตั้งใจซื้อให้ภรรยาเหรอคะแม่ค้าถามด้วยแววตาล้อเลียนเจมส์ชะงักเล็กน้อยก่อนจะยิ้มบางๆโดยไม่ตอบอะไรระหว่างทางกลับขณะจอดรถริมถนนเล็กใกล้ฟาร์มเขาก็บังเอิญเจอทูไดดิบยืนอยู่ตรงนั้นเธอเห็นเขาลงจากรถมือถือถุงของอยู่ในมือใบหน้าเธอฉายแววแปลกใจคุณไปไหนมาคะน้ำเสียงเธอแฝงความระวังเจมส์ไม่ตอบทันทีแต่เปิดถุงและหยิบชุดใหม่ออกมายื่นให้เธอเป็นของขวัญเล็กๆขอบคุณที่ยอมเปิดใจคุยกับฉันเมื่อวานทูดีเบิกตากว้างมองถุงของขวัญในมือเขาอย่างตกใจเธออ้ำอึ้งฉันไม่จำเป็นต้องรับอะไรเลยเจมส์เพียงยิ้มบางๆแล้ววางถุงไว้ในมือเธอไม่เป็นไรฉันแค่อยากให้เธอมีอะไรที่สบายใจขึ้นบ้างเธอมองตาเขาสายตาเขามั่นคงและจริงใจทูดีฟเม้มปากแน่นกอดถุงของไว้แน่นเบาๆในมือเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากคำพูดตรงไปตรงมานั้นและบางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกรักอย่างไม่มีเงื่อนไขเช้าตรู่วันนั้นพีโอนั่งจมอยู่กับความเงียบในร้านเหล้าริมทางโต๊ะไม้เล็กๆข้างหน้ามีแก้วเหล้าใบหนึ่งตั้งอยู่กลิ่นแอลกอฮอล์แรงกล้าอบอวลแต่กลับไม่อาจกลบความว่างเปล่าที่ก่อตัวอยู่ในใจเขาได้เลยตั้งแต่วันที่ทูดีปฏิเสธที่จะให้อภัยชีวิตของพาวก็ราวกับไร้ความหมายเขาหลบหนีจากความรู้สึกผิดด้วยการจมอยู่ในเหล้าวันแล้ววันเล่าหวังให้ฤทธิ์เมาช่วยลบเลือนใบหน้าของเธอที่ยังคงปรากฏชัดในความทรงจำหลังจากดื่มจนเมาผาวเดินกลับบ้านอย่างไร้ทิศทางมือยังคงถือขวดเหล้าไว้แน่นเขาเดินโซเซไปตามถนนดินรกร้างที่ยืดยาวตลอดทางมีเพียงเสียงฝีเท้าและลมหายใจหนักอึ้งของตัวเองทันใดนั้นจากระยะไกลเขาเห็นเงาร่างของหญิงคนหนึ่งเธอเดินอย่างช้าๆใต้แสงแดดอ่อนแววตาเขาเป็นประกายขึ้นทันทีเขารีบวิ่งเข้าไปดึงแขนเธอไว้พร้อมตะโกนเสียงดังทูดีฟแต่เมื่อเข้าไปใกล้เขาก็ต้องชะงักร่างที่เขาคิดว่าเป็นเธอกลับกลายเป็นหญิงแปลกหน้าเธอสะบัดแขนออกแล้วถอยห่างสีหน้าไม่พอใจบ้าเหรอเธอพูดเสียงแข็งก่อนจะเดินหนีไปอย่างรวดเร็วพาวยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นขาเขาแทบหมดแรงหัวเราะออกมาทั้งน้ำตามันเป็นเสียงหัวเราะขมขื่นเขาถึงขั้นคิดถึงเธอจนมองคนอื่นผิดเป็นเธอไปแล้วหรือเขาทุบตัวลงนั่งกับพื้นความเมารวมกับความสิ้นหวังทำให้เขาไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะลุกขึ้นจากมุมหนึ่งของถนนบีเมย์เพิ่งกลับจากตลาดพอเห็นลูกชายนอนหมดสภาพกลางทางหัวใจของเธอราวกับถูกบีบรัดเผานี่แกทำอะไรของแกอีกเธอรีบเข้ามาเขย่าตัวลูกชาย
เผาเงยหน้าขึ้นน้ำตาแดงก่ำแม่ผมอยากให้ทูดิบกลับมาผมผิดไปแล้วเสียงเขาสั่นไหวเต็มไปด้วยความสำนึกผิดบีเอเมสูดลมหายใจลึกนี่เป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกหมดหนทางทุกอย่างในวันนี้คือต้นเหตุจากตัวเธอเองถ้าวันนั้นเธอไม่โหดร้ายกับทูดิบไม่ปล่อยให้เผาทำร้ายผู้หญิงคนนั้นบางทีลูกชายของเธอคงไม่ต้องตกต่ำขนาดนี้แม่จะหาทางพาเธอกลับมาให้แก่เผาเสียงเธอแผ่วลงเธอพยุงลูกชายให้ลุกขึ้นประคองเดินกลับบ้านบนถนนสายเดิมที่เธอเดินผ่านทุกวันเมื่อมาถึงหน้าบ้านสองแม่ลูกนั่งลงที่บันไดหน้าประตูเบเมย์ลูบไหล่ลูกชายเบาๆพยายามปลอบใจมองลูกชายที่ตอนนี้ดูอ่อนล้าและพังทลายเพราะเล่าน้ำตาเธอร่วงเงียบๆในใจเธอรู้ดีว่าถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้มันอาจสายเกินไปเธอลุกขึ้นหมุนตัวเดินออกจากบ้านแววตาแน่วแน่และเต็มไปด้วยความสำนึกถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่เธอจะต้องไปหาทูดิบและกล่าวคำขอโทษอย่างแท้จริงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ทิวเดย์พับแขนเสื้อขึ้นกำลังกวาดลานหน้าบ้านไม้หลังเล็กที่เจมส์เซตเต็มไว้ให้เธอใช้พักอาศัยชั่วคราวทุกอย่างที่นี่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วแต่เธอยังคงอยากลงมือดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองเหมือนต้องการย้ำกับหัวใจว่าชีวิตใหม่นี้เธอสามารถเป็นเจ้าของมันได้จริงๆขณะกำลังก้มหน้ากวาดใบไม้อย่างตั้งใจเสียงฝีเท้าค่อยๆดังขึ้นจากทางเดินทิวเดย์เงยหน้าขึ้นแล้วเห็นเงาร่างคุ้นตาของเจมส์ปรากฏตรงหน้าเขาสวมเสื้อเชิ้ตเรียบง่ายมือถือถุงกระดาษไว้1 ใบเมื่อเดินมาถึงเขาวางถุงลงบนเก้าอี้ไม้หน้าบ้านฉันเอาขนมกับของใช้เล็กๆน้อยๆมาให้น้ำเสียงเขานิ่งเรียบแต่อบอุ่นทูดีบจืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินเข้ามาใกล้แอบชำเลืองมองถุงในมือเขาคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้หรอกเธอพูดเบาๆแววตาเก้อเขินเจมส์ไม่พูดอะไรเขาเพียงแค่ยิ้มแล้วหันไปที่ต้นส้มโอในสวนหยิบผลโตๆมา1 ลูกก่อนจะค่อยๆปอกเปลือกอย่างระมัดระวังทำงานเยอะก็ต้องกินอะไรหน่อยจะได้มีแรงเขายื่นกลีบส้มโอมาให้เธอทูดีฟมองเขาอย่างไม่เข้าใจรู้สึกแปลกใหม่กับความห่วงใยที่แสนจริงใจแบบนี้เธอรับกลีบส้มโอมาลองกัดคำหนึ่งความหวานละมุนกระจายอยู่ในปากแต่ในใจกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกขอบคุณนะเธอพูดเบาๆเจมส์ยิ้มอีกครั้งแล้วนั่งลงข้างๆมือเขาแตะเบาๆที่ผืนดินตรงหน้าตรงนี้เธออยากปลูกอะไรไหมทูดีฟหันไปมองเขาอย่างแปลกใจมองผืนดินว่างเปล่าตรงหน้าก่อนจะคิดถึงภาพแปลงผักสีเขียวหรือพุ่มดอกไม้เล็กๆที่เคยฝันถึงฉันว่าปลูกผักนิดหน่อยก็ดีเจมส์พยักหน้าก่อนจะลุกขึ้นไปหยิบจอบที่พิงอยู่มุมรั้วแล้วเริ่มขุดดินทันทีงั้นเริ่มเลยจะได้ไม่เสียเวลา1 คนใช้ทั้งวันแต่2 คนแป๊บเดียวเสร็จจูดิบหลุดหัวเราะเบาๆเธอไม่คิดเลยว่าผู้ชายอย่างเขาจะยอมก้มหน้าก้มตาขุดดินด้วยตัวเองแต่เมื่อเห็นเขาแขนเสื้อเปื้อนดินกำลังขุดอย่างตั้งใจหัวใจของเธอก็พลันรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนใครที่เธอเคยเจอมาก่อนคืนนั้นภายใต้แสงตะเกียงริบหรี่ทั้ง2 คนช่วยกันทำอาหารเจมส์ช่วยเธอก่อไฟบางทีก็แกล้งหยอกให้เธอหัวเราะและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ทูดิบรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้หนักอึ้งเสมอไปบางทีโลกใบนี้อาจยังมีที่ว่างสำหรับเธอและบางทีการเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอเคยคิดอีกต่อไปNgười từng hứa hẹn bao điều, giờ đây lại lạnh lùng, đứng nhìn, không một chút do dự. Cô đã không còn là gì trong ánh mắt của anh ta. Nỗi đau không chỉ dừng lại ở những lời miệt thị khi mẹ chồng lớn tiếng đuổi cô ra khỏi nhà. Tử Tiên gần như quỵ xuống. Cô không biết mình đã làm gì sai, ngoài việc sinh ra trong một số phận bất hạnh. Ngày cô về nhà chồng, cô cũng từng e thẹn bước qua bậc cửa này, mang theo bao mơ ước về một mái ấm. Nhưng hôm nay cũng chính bậc cửa đó, cô phải rời đi trong tủi nhục, trong sự lạnh lùng của người chồng, trong ánh mắt khinh bỉ của cả gia đình chồng. Cô muốn phản kháng, muốn hỏi Chiến rằng anh ta còn chút tình nghĩa nào dành cho cô không. Nhưng rồi cô nhận ra điều đó chẳng còn quan trọng nữa. Cô chỉ là một món đồ bị vứt bỏ, bị thay thế bởi một người khác.
Tiểu Tiên bước ra khỏi căn nhà từng là tổ ấm của mình. Bước chân cô nặng nề